ดังนั้นเราตรวจสอบสภาพอากาศกันเลยไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใกล้ที่กรุงเทพกันก่อนนะครับสภาพขณะที่พายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่ส่งผลให้ต้นก้ามปูหักโค่นลงมานะครับทับร้านขายอาหารอีสานตำซั่วตำถาดเมืองเลยริมถนนสายนครหลวงภาชีตำบลนครหลวงนี่แหละฮะโอ้โหเสียหายยับเยินเลยค่ะใช่ครับทั้งร้านเลยนะฮะทั้งตัวร้านเองทั้งข้าวของภายในร้านพังเสียหายหมดเลยนะครับโชคดีอย่างหนึ่งคุณคนในร้านหนีเข้าห้องทันทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าได้รับบาดเจ็บกันเพียงเล็กน้อยเนื่องจากที่บาดเจ็บคือเศษซากมันหล่นลงมาทับหล่นใส่ศีรษะโอ้โหเป็นเหตุใหญ่เหมือนกันนะครับที่อยุธยานะครับนอกจากนี้ที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแกรนด์วิวหมู่ 2ตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเกิดพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงก็ส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มลงมากว่า34ต้นคุณมันล้มต้นเดียวมันดึงมาหมดนะฮะคราวนี้ล้มลง34ต้นครับส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เร่งเข้าแก้ไขเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็จ่ายไฟฟ้าให้แก่บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเร่งด่วนนะครับไปที่ภาคอีสานอย่างมหาสารคามกันบ้างนะคะพายุฤดูร้อนพัดถล่ม2อำเภอค่ะคืออำเภอเมืองกับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยบ้านเรือนเสียหายรวมกว่า125หลังคาเรือนเลยนะคะโดยเฉพาะที่บ้านจำนักหมู่ 4ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองค่ะมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า25หลังคาเรือนรวมทั้งยุ้งฉางคอกสัตว์และโรงสีด้วยต้นไม้ใหญ่ก็ล้มขวางถนนนะคะทหารลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเป็นการเบื้องต้นแล้วค่ะครับไปดูที่สุโขทัยนะครับบ้านเรือนประชาชนในตำบลบ้านตึกที่อำเภอศรีสัชนาลัยได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนจำนวนถึง63หลังนะครับโดยทหารได้ลงสำรวจความเสียหายแล้วก็จะรีบนำกำลังเข้าซ่อมแซมในวันนี้ครับด้านตำรวจภูธรอำเภอศรีสัชนาลัยพร้อมชุดชุมชนสัมพันธ์ก็ได้นำน้ำดื่มมอบให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เริ่มส่งสภาพอากาศมาแล้วบอกว่านนทบุรีอากาศร้อนนะฮะสวัสดีข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมสภาพอากาศบ้านท่านเป็นอย่างไรส่งบอกต่อกันไลน์หน้าจอกันหน่อยนะครับ